ปลดล็อกอิสระทางการเงินด้วยบัญชีรายรับรายจ่ายฉบับป้าสวัสดีค่ะคุณป้าคุณลุงคุณน้าคุณอาและเพื่อนๆวัยเกษียณที่น่ารักของป้าทุกคนนะคะกลับมาพบกับป้าเกษียณมีไฟใจมีฝันอีกแล้วค่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องอารมณ์ส่วนตัวอิทธิพลจากคนรอบข้างและศิลปะของการชะลอความสุขไปแล้ววันนี้ป้ามีเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้พวกเรามองเห็นภาพการเงินของตัวเองได้ชัดเจนราวกับมีตาทิพย์เลยค่ะเคยไหมคะที่อยู่ดีๆเงินในกระเป๋าก็หายวับไปกับตาทั้งที่ก็จำไม่ได้ว่าไปซื้อของอะไรชิ้นใหญ่มาเลยเหมือนเงินมันมีขาเดินหายไปเองได้ยังไงก็ไม่รู้บางทีก็รู้สึกกังวลใจว่าเงินจะพอใช้ไปจนแก่เฒ่าไหมความรู้สึกไม่มั่นคงทางการเงินนี่แหละค่ะที่ทำให้ใจเราไม่สงบวันนี้ป้าจะชวนทุกคนมาปลดล็อกอิสระทางการเงินด้วยบัญชีรายรับรายจ่ายฉบับป้าค่ะฟังดูเหมือนจะยุ่งยากใช่ไหมคะแต่ป้าจะบอกว่ามันง่ายแสนง่ายแถมยังสนุกอีกด้วยนะคะมันคือเข็มทิศที่จะนำทางเราไปสู่ความมั่นคงและความสุขที่ยั่งยืนในชีวิตหลังเกษียณของเราค่ะป้าเข้าใจเลยค่ะว่าหลายคนอาจจะเคยคิดว่าบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยมันเป็นเรื่องยุ่งยากซับซ้อนเหมือนเป็นของนักบัญชีหรือคนที่มีเงินเยอะๆเท่านั้นบางทีก็รู้สึกว่ามันน่าเบื่อต้องมานั่งจดนั่งบันทึกทุกวันแค่คิดก็ปวดหัวแล้วใช่ไหมคะ 1. ไม่รู้เงินไปไหนปัญหาใหญ่เลยก็คือการที่เราไม่รู้ว่าเงินไปไหนนี่แหละค่ะเงินเดือนเข้าบัญชีมาปุ๊บแป๊บเดียวก็หายไปแล้วเหมือนมีหลุมดำอยู่ในกระเป๋าเงินของเราเลยนะคะเราใช้จ่ายไปเรื่อยๆตามความรู้สึกตามความอยากตามเพื่อนตามโปรโมชั่นโดยไม่มีการบันทึกหรือตรวจสอบพอไม่รู้ว่าเงินไปไหนเราก็ไม่สามารถวางแผนการใช้จ่ายในอนาคตได้บางทีก็เผลอใช้จ่ายเกินตัวไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นแล้วพอถึงสิ้นเดือนหรือถึงเวลาที่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ๆเช่นค่ารักษาพยาบาลค่าซ่อมบ้านก็ต้องมานั่งกุมขมับรู้สึกเครียดกังวลใจไม่มั่นคงความรู้สึกเหล่านี้บั่นทอนความสุขในชีวิตหลังเกษียณของเราไปเยอะเลยค่ะป้าเคยเจอคุณป้าท่านหนึ่งค่ะแกบ่นว่าเงินบำนาญไม่พอใช้ทั้งที่ก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรหวือหวาพอป้าลองนั่งคุยด้วยถึงได้รู้ว่าแกไม่เคยจดรายรับรายจ่ายเลยค่ะแกบอกว่าป้าก็จำได้อยู่แล้วว่าใช้อะไรไปบ้างแต่พอป้าชวนแกมาลองนึกย้อนดูจริงๆก็พบว่ามีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆที่แกจำไม่ได้เยอะมากเลยค่ะเช่นค่ากาแฟค่าขนมค่ารถเมล์ค่าซื้อของจุกจิกที่ตลาดพอรวมๆกันแล้วก็เป็นเงินก้อนใหญ่เลยค่ะ 2. ความรู้สึกถูกจำกัดอีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้หลายคนไม่ชอบทำบัญชีรายรับรายจ่ายก็คือความรู้สึกว่าถูกจำกัดหรือไม่เป็นอิสระคิดว่าการทำบัญชีจะทำให้เราต้องประหยัดอดออมไม่ได้ใช้เงินตามใจชอบเหมือนโดนขังอยู่ในกรงการเงินเลยใช่ไหมคะความคิดแบบนี้ทำให้เราต่อต้านการทำบัญชีทั้งที่จริงๆแล้วการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนี่แหละค่ะที่จะช่วยให้เรามีอิสระในการใช้เงินมากขึ้นเพราะเมื่อเรารู้ว่าเงินเราไปไหนเราก็จะสามารถจัดสรรเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเหมือนอย่างให้ได้มีเงินเก็บส่วนหนึ่งได้ใช่ไหมคะเราก็จะรู้ว่าส่วนไหนควรใช้ส่วนไหนควรเก็บทำให้เราใช้เงินอย่างสบายใจไม่ต้องมานั่งกังวลทีหลังป้าเคยเจอคุณลุงท่านหนึ่งค่ะแกเป็นคนชอบกินชอบเที่ยวมากแกบอกว่าเกษียณแล้วต้องใช้ชีวิตให้เต็มที่ไม่ต้องมานั่งจดอะไรให้ยุ่งยากหรอกแกก็ใช้จ่ายไปกับการกินเที่ยวอย่างเต็มที่โดยไม่เคยบันทึกเลยพอถึงปลายเดือนเงินก็หมดเกลี้ยงบางทีก็ต้องไปหยิบยืมเงินลูกหลานมาใช้แกก็มานั่งเครียดค่ะเพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีวินัยทางการเงินความรู้สึกถูกจำกัดไม่ได้มาจากการทำบัญชีแต่มาจากการใช้จ่ายแบบไม่มีแผนต่างหากค่ะ 3. ความซับซ้อนที่คิดไปเอง
หลายคนอาจจะคิดว่าการทำบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นเรื่องซับซ้อนต้องใช้แอปพลิเคชันยากๆหรือต้องมีความรู้ด้านบัญชี แค่เห็นตารางตัวเลขเยอะๆก็ถอดใจแล้วใช่ไหมคะ ความจริงแล้วการทำบัญชีรายรับรายจ่ายไม่จำเป็นต้องซับซ้อนเลยค่ะ เราสามารถเริ่มต้นจากวิธีง่ายๆที่เหมาะสมกับตัวเราเองได้ ไม่ต้องมีโปรแกรมหรูหราไม่ต้องมีสมุดบัญชีเล่มหนาๆแค่กระดาษกับปากกาก็เริ่มต้นได้แล้วค่ะ ความคิดว่ามันซับซ้อนนี่แหละค่ะที่เป็นกำแพงขวางกั้นไม่ให้เราเริ่มต้นทำให้เราพลาดโอกาสในการบริหารจัดการเงินของเราให้มีประสิทธิภาพและต้องเผชิญกับความไม่มั่นคงทางการเงินไปเรื่อยๆทั้งที่ทางออกมันง่ายแสนง่ายอยู่ตรงหน้าเรานี่เอง เอาละค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่าปัญหาของการไม่รู้เงินไปไหน ความรู้สึกถูกจำกัด และความซับซ้อนที่คิดไปเอง มีผลต่อเงินในกระเป๋าของเรามากขนาดไหน เราก็ต้องมาหาวิธีรับมือกับมันค่ะ ป้ามีเคล็ดลับง่ายๆที่จะช่วยให้เราปลดล็อกอิสระทางการเงินด้วยบัญชีรายรับรายจ่ายฉบับป้าค่ะ บัญชีรายรับรายจ่ายฉบับป้า ง่าย สนุก และได้ผลจริงค่ะ เริ่มต้นจากความง่าย ไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันซับซ้อน หรือสมุดบัญชีเล่มหนาๆค่ะ แค่สมุดบันทึกเล่มเล็กๆ หรือกระดาษ1แผ่น กับปากกา1ด้ามก็เริ่มต้นได้แล้วค่ะ แบ่งเป็น2คอลัมน์ง่ายๆ คือ รายรับกับรายจ่าย แค่นี้เองค่ะ จดทุกบาททุกสตางค์ แรกๆอาจจะรู้สึกยุ่งยากหน่อยนะคะ แต่ป้าอยากให้ทุกคนลองจดทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้ไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่ากาแฟ ค่ารถเมล์ ค่าขนมเล็กๆน้อยๆ การจดทุกอย่างจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของค่าใช้จ่ายได้อย่างชัดเจนค่ะ เหมือนเรากำลังส่องกล้องจุลทรรศน์ดูพฤติกรรมการใช้เงินของเราเลยค่ะ แบ่งหมวดหมู่ให้ชัดเจนแต่ไม่ซับซ้อน แทนที่จะจดรวมกันไปหมด ลองแบ่งรายจ่ายออกเป็นหมวดหมู่หลักๆดูนะคะ เช่น ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่ารักษาพยาบาล ค่าใช้จ่ายส่วนตัว ค่าความบันเทิง ไม่ต้องมีหมวดหมู่ยิบย่อยเยอะแยะนะคะ เอาแค่ที่เราเข้าใจง่ายๆก็พอค่ะ ทบทวนเป็นประจำ ส่องกระจกการเงิน อย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง หรือเดือนละครั้ง ลองนั่งทบทวนบัญชีรายรับรายจ่ายของเราดูนะคะ ดูว่าเงินเราไปไหนบ้าง มีค่าใช้จ่ายส่วนไหนที่เราสามารถลดได้บ้าง การทบทวนจะช่วยให้เราเห็นจุดที่ต้องปรับปรุง และสามารถวางแผนการใช้จ่ายในเดือนถัดๆไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ เปลี่ยนมุมมอง บัญชีรายรับรายจ่ายคืออิสระ มองบัญชีเป็นเครื่องมือสู่อิสระ แทนที่จะมองว่าการทำบัญชีเป็นการจำกัดอิสระ ลองเปลี่ยนมุมมองดูนะคะ มองว่ามันคือเครื่องมือที่จะช่วยให้เรามีอิสระทางการเงินมากขึ้น เพราะเมื่อเรารู้ว่าเงินเราไปไหน เราก็สามารถจัดสรรเงินได้อย่างอิสระมากขึ้น เราจะรู้ว่าเงินส่วนไหนที่เราสามารถใช้ได้อย่างสบายใจ และเงินส่วนไหนที่เราควรเก็บไว้เพื่ออนาคต เชื่อมโยงกับการเจริญสติ การจดรายรับรายจ่ายทุกวันก็เหมือนกับการฝึกเจริญสติอย่างหนึ่งนะคะ เราได้อยู่กับปัจจุบัน ได้รับรู้ถึงการไหลเข้าออกของเงิน เมื่อเรามีสติกับการใช้จ่าย เราก็จะสามารถควบคุมอารมณ์และความอยากได้ดียิ่งขึ้น เหมือนเรากำลังฝึกเป็นเซียนการเงินเลยค่ะ ใช้กฎ30 วันร่วมด้วย คิดก่อนซื้อสุบกว่าเยอะเลยสำหรับค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นกฎ30 วันที่เราเคยคุยกันไปในคลิปก่อนๆเนี่ยสามารถนำมาใช้กับการทำบัญชีรายรับรายจ่ายได้ดีมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะกับค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นหรือสิ่งที่เราอยากได้แบบฉาบฉวย บันทึกความอยาก เวลาที่เราอยากได้อะไรที่ไม่จำเป็นลองจดสิ่งนั้นลงในบัญชีรายรับรายจ่ายของเราในช่องสิ่งที่อยากได้รอ30 วันดูนะคะแล้วก็ค่อยกลับมาทบทวนอีกครั้งเมื่อครบ30 วันส่วนใหญ่แล้วความอยากก็จะลดลงไปเยอะเลยค่ะและเราก็จะพบว่าเงินในกระเป๋าเรายังอยู่ครบป้าเองก็เคยเป็นค่ะสมัยก่อนตอนเพิ่งเกษียณใหม่ๆป้าก็คิดว่าแก่แล้วจะมานั่งจดอะไรให้ยุ่งยากป้าก็ใช้จ่ายไปเรื่อยๆตามใจชอบ
จนวันหนึ่งป้ารู้สึกว่าเงินในบัญชีมันลดลงเร็วผิดปกติ ป้าก็เลยลองมานั่งทบทวนดูว่าเงินหายไปไหนบ้าง ป้าถึงกับตกใจเลยค่ะ เพราะมีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆที่ป้าใช้ไปกับการซื้อขนม ซื้อกาแฟ ซื้อของจุกจิกที่ป้าจำไม่ได้เลยว่าใช้ไปเยอะขนาดนั้น ตอนนั้นป้ารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนไม่มีวินัยทางการเงินเลยค่ะ ป้าก็เลยตัดสินใจที่จะลองทำบัญชีรายรับรายจ่ายฉบับป้าดู ตอนแรกก็รู้สึกงงๆหน่อยนะคะ ต้องมานั่งจดทุกวัน แต่พอทำไปเรื่อยๆก็เริ่มชิน ป้าพบว่าการจดทุกบาททุกสตางค์มันทำให้ป้ารู้สึกมีสติกับการใช้จ่ายมากขึ้น ป้าเริ่มเห็นภาพรวมว่าเงินป้าไปไหนบ้าง และส่วนไหนที่ป้าสามารถลดได้ ป้าจำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งป้าอยากได้กระเป๋าใบใหม่มากเลยค่ะ เห็นแล้วรู้สึกว่าต้องมี แต่ป้าก็จำคำสอนของตัวเองได้ว่าใช้กฎ30 วันนะป้าก็เลยจดชื่อกระเป๋าใบนั้นลงในบัญชีของป้าในช่องสิ่งที่อยากได้รอ30 วัน พอครบ30 วันป้ากลับไปดูอีกทีป้าก็พบว่าความอยากได้กระเป๋าใบนั้นมันหายไปหมดแล้วค่ะ ป้าก็เลยไม่ต้องเสียเงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น การทำบัญชีรายรับรายจ่ายนี่แหละค่ะที่ช่วยให้ป้ามีเงินเก็บเพิ่มขึ้นและรู้สึกมั่นคงทางการเงินมากขึ้นจริงๆ นอกจากเรื่องของป้าแล้วป้าก็มีเรื่องของคุณลุงมานะมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ คุณลุงมานะแกเป็นคนขยันมากค่ะแต่แกมีปัญหาเรื่องการเงินเพราะแกไม่เคยจดรายรับรายจ่ายเลยแกบอกว่าลุงก็จำได้อยู่แล้วว่าใช้อะไรไปบ้างแต่พอป้าแนะนำให้แกทำบัญชีรายรับรายจ่ายฉบับป้าดูแกก็ลองทำดูค่ะตอนแรกแกก็บ่นว่ายุ่งยากแต่พอทำไปสักพักแกก็พบว่าแกมีค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเยอะมากโดยเฉพาะค่าอาหารนอกบ้านที่แกไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเยอะขนาดนั้นตอนนี้คุณลุงมานะมีความสุขกับการทำบัญชีรายรับรายจ่ายมากเลยค่ะแกบอกว่าแกสามารถลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงไปได้เยอะมากแกบอกว่าป้าเกษียณมีไฟพูดถูกจริงๆนะการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนี่แหละคือการปลดล็อกอิสระทางการเงินที่แท้จริงเห็นไหมคะว่าแค่เริ่มต้นจากสิ่งได้ง่ายก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ค่ะอีกตัวอย่างหนึ่งที่ป้าอยากเล่าให้ฟังคือเรื่องของคุณป้าสมศรีค่ะคุณป้าสมศรีแกชอบซื้อของลดราคามากเลยค่ะแกจะชอบไปเดินห้างสรรพสินค้าเวลาที่มีโปรโมชั่นแกบอกว่าป้ากลัวพลาดโอกาสดีๆแต่ปัญหาคือแกซื้อของมาเยอะมากจนไม่มีที่เก็บบางชิ้นก็ไม่ได้ใช้เลยป้าก็เลยแนะนำให้คุณป้าสมศรีลองใช้กฎ30 วันร่วมกับการทำบัญชีรายรับรายจ่ายดูค่ะถ้าอยากได้อะไรที่ลดราคาให้จดลงไปในบัญชีแล้วรอ30 วันตอนแรกแกก็ไม่เชื่อหรอกค่ะแต่แกก็ลงทำดูตอนนี้คุณป้าสมศรีบอกว่าโอ้โหป้าเกษียณมีไฟคะกฎ30 วันนี่มันวิเศษจริงๆค่ะของหลายชิ้นที่เคยอยากได้พอครบ30 วันแล้วก็ไม่อยากได้แล้วค่ะเงินก็อยู่ครบในกระเป๋าเลยเห็นไหมคะว่าแค่เทคนิคง่ายๆแค่นี้ก็ช่วยให้เราประหยัดเงินไปได้เยอะเลยค่ะเห็นไหมคะว่าการทำบัญชีรายรับรายจ่ายฉบับป้าไม่ได้น่าเบื่อหรือยุ่งยากอย่างที่คิดเลยค่ะมันคือเครื่องมือที่จะช่วยให้เรามองเห็นภาพการเงินของตัวเองได้อย่างชัดเจนและสามารถวางแผนการใช้จ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อที่เราจะมีอิสระทางการเงินและใช้ชีวิตหลังเกษียณได้อย่างสุขสบายใจเห็นไหมคะว่าเรื่องเงินทองมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดถ้าเรามีเครื่องมือที่ดีและรู้จักใช้มันป้าอยากชวนทุกคนลองนำเคล็ดลับบัญชีรายรับรายจ่ายฉบับป้าไปปรับใช้ดูนะคะไม่ต้องรีบร้อนค่ะค่อยๆทำไปทีละน้อยๆลองเริ่มจากการจดรายรับรายจ่ายง่ายๆในวันนี้ดูนะคะอยากให้ทุกคนลองตั้งเป้าหมายเล็กๆดูค่ะเช่นสัปดาห์นี้ฉันจะจดรายรับรายจ่ายทุกบาททุกสตางค์หรือวันนี้ฉันจะลองแบ่งหมวดหมู่ค่าใช้จ่ายของฉันดูแล้วลองสังเกตดูนะคะว่าความรู้สึกของเราเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างเราอาจจะพบว่าความสุขที่แท้จริงมันอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะและที่สำคัญที่สุดป้าอยากให้ทุกคนให้อภัยตัวเองนะคะถ้าบางครั้งเราเผลอใช้จ่ายเกินงบไปบ้าง
มันเป็นเรื่องปกติค่ะ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้จากความผิดพลาด และเริ่มต้นใหม่ในทุกวัน เหมือนกับการฝึกเดินค่ะ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ เดินต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึงเส้นชัยเองค่ะ แล้วถ้าใครมีประสบการณ์ดีๆ หรือเคล็ดลับเด็ดๆ ในการทำบัญชีรายรับรายจ่าย หรือการใช้กฎ 30 วัน อย่าลืมมาคอมเมนต์แบ่งปันให้ป้า และเพื่อนๆ คนอื่นๆ ได้อ่านกันบ้างนะคะ ป้าอยากฟังเรื่องราวของทุกคนค่ะ การแบ่งปันประสบการณ์ของเรา จะช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ ได้ด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆ หรือญาติๆ ที่อาจจะกำลังเจอปัญหาแบบเดียวกันนะคะ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่องเกษียณมีไฟ ใจมีฝันของป้าไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ และแรงบันดาลใจใหม่ๆ ที่ป้าจะนำมาฝากในทุกสัปดาห์ค่ะ ถ้าเนื้อหามีประโยชน์ และอยากสนับสนุนให้ป้ามีกำลังใจทำคลิปดีๆ ต่อไป สามารถร่วมสนับสนุนได้ที่ลิงก์ Buy Me a Coffee ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ